หนังสือเสียงวิธีชนะมิตรและจูงใจคนจากหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดล คาร์เนกีแปลโดยอาสาขอจิตเมธให้เสียงอ่านภาษาไทยโดยสราวุธชัยดีตอนที่3วิธีปฏิบัติ12ประการเพื่อจูงใจผู้อื่นให้คล้อยตามแนวความคิดของท่านวงเล็บเปิดต่อวงเล็บปิดบทที่8สูตรซึ่งจะบันดาลผลมหัศจรรย์แก่ท่านอย่าลืมว่าบุคคลใดก็ตามอาจจะทำความผิดอย่างไม่มีทางแก้ตัวแต่บุคคลนั้นจะคิดว่าเขาไม่ผิดเลยท่านจงอย่าปรักปรำลงโทษเขาผู้นั้นเพราะการกระทำเช่นนี้คนโง่ทุกคนย่อมทำได้ท่านจงพยายามเข้าใจเขาให้ถี่ถ้วนถ่องแท้เพราะการพยายามเข้าใจการกระทำของผู้ผิดคนฉลาดคนที่มีน้ำอดน้ำทนและคนที่มีคุณสมบัติพิเศษเท่านั้นจึงจะสามารถปฏิบัติได้ด้วยเหตุดังกล่าวมาแล้วคนเราจึงมักจะคิดและกระทำตามความคิดของเขาซึ่งในสายตาของท่านอาจจะเห็นว่าผิดถ้าท่านพยายามค้นหาเหตุผลของเขาท่านจะเข้าใจในการกระทำของเขาหรืออาจจะเข้าใจในอุปนิสัยของเขาด้วยก็ได้จงพยายามอย่างสุจริตใจที่จะสมมุติตัวของท่านเป็นตัวของเขาถ้าหากท่านจะบอกตนเองถ้าฉันอยู่ในฐานะเดียวกับเขาฉันจะรู้สึกอย่างไรและจะปฏิบัติอย่างไรท่านจะไม่เสียเวลาและเกิดโมโหในการที่จะต้องไปเอาใจใส่กับสาเหตุต่างๆซึ่งก่อให้เกิดผลอันไม่พึงพอใจและท่านจะสามารถเพิ่มพูนความรอบรู้เกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นเคนเนธ เอ็ม กูดเขียนในหนังสือของเขาชื่อวิธีทำให้คนกลายเป็นทองคำจงหยุดสักนาทีหนึ่งเพื่อนึกเปรียบเทียบดูว่าท่านเป็นผู้ที่เอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อเรื่องของตัวท่านมากน้อยกว่าการเอาใจใส่ต่อเรื่องของผู้อื่นอย่างไรบ้างท่านจะพบความจริงว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้เอาใจใส่แต่เรื่องของตนเองเหมือนท่านทั้งนั้นถ้าหากท่านยึดถือแบบอย่างลิงคอล์นและโรสเวลล์ชีวิตของท่านจะก้าวหน้าไปด้วยความมั่นคงแบบอย่างที่ว่านั้นก็คือผลสำเร็จอันงามในการติดต่อกับผู้อื่นอาศัยหลักความเห็นอกเห็นใจในแง่คิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลาหลายปีมานี้ข้าพเจ้าได้ใช้เวลานานๆในการพักผ่อนหย่อนใจด้วยการเดินและขี่ม้าในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านของข้าพเจ้าเป็นมนุษย์คล้ายๆกับพวกพระดรุษสมัยชาวกรโบราณซึ่งเคารพบูชาต้นโอ๊กเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงรู้สึกปวดร้าวอย่างยิ่งฤดูแล้วฤดูเล่าที่ได้พบเห็นว่าต้นไม้เล็กและใหญ่ซึ่งกำลังขึ้นงามในสวนสาธารณะถูกไฟเผาตายไปเปล่าๆสาเหตุไม่ได้เกิดจากนักสูบบุหรี่เลินเล่อทิ้งก้นบุหรี่ไว้แต่แทบทุกคราวเกิดจากพวกเด็กชายวัยรุ่นซึ่งมาเที่ยวที่สวนสาธารณะหาความสำราญกันด้วยการก่อไฟย่างไส้กรอกและต้มไข่ใต้ต้นไม้ในบางครั้งไฟไหม้อย่างร้ายแรงกระทั่งกองตำรวจดับเพลิงถูกเรียกมาจัดการก็มีอยู่บ่อยๆที่จริงมีป้ายอยู่ทางริมสวนสาธารณะแจ้งว่าผู้ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นจะมีโทษถูกปรับและติดตารางแต่ป้ายนี้บังเอิญไปอยู่ในที่ลับตาและมีเด็กเพียงไม่กี่คนมองเห็นสวนสาธารณะนี้ดูแลความสงบเรียบร้อยโดยตำรวจม้าผู้หนึ่งแต่เจ้าหน้าที่ผู้นี้มิได้ปฏิบัติงานเคร่งครัดนักดังนั้นไฟจึงไหม้ฤดูแล้วฤดูเล่าตลอดมามีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าวิ่งไปบอกตำรวจผู้หนึ่งว่าไฟกำลังไหม้ลุกลามในสวนสาธารณะและอยากให้เขาแจ้งแก่กองดับเพลิงผลก็คือตำรวจผู้นั้นทำเป็นทองไม่รู้ร้อนตอบว่าไม่ใช่กิจธุระของเขาและไม่ได้อยู่ในเขตรักษาการของเขาข้าพเจ้าจนปัญญาดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าขี่ม้ามาเที่ยวอีกในครั้งหลังๆถ้าข้าพเจ้าได้พบเห็นเด็กก่อไฟข้าพเจ้าจะทำท่าทางเหมือนเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลพิทักษ์รักษาสาธารณสมบัติในตอนแรกข้าพเจ้ามิได้ใช้ความพยายามมองแง่คิดเห็นของเด็กเหล่านั้นเลยเมื่อเห็นไฟก่อขึ้นใต้ต้นไม้ข้าพเจ้าเกิดความทุรนทุรายอย่างมากเกิดความร้อนใจอย่างยิ่งที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามแต่แล้วกลับกลายเป็นข้าพเจ้าได้ทำในสิ่งที่ผิดไปกล่าวคือข้าพเจ้าขี่ม้าตรงไปยังเด็กชายรุ่นเหล่านั้นเตือนให้รู้ว่าเขาจะติดตารางจากการเป็นต้นไฟออกคำสั่งให้เขาดับไฟด้วยเสียงแห่งเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสาธารณะนี้และถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามข้าพเจ้าขู่ว่าจะให้ตำรวจมาจับตัว
การกระทำของข้าพเจ้าทั้งนี้เพียงแต่เพื่อเป็นการระบายความอึดอัดใจของข้าพเจ้าโดยปราศจากความคิดคำนึงถึงแง่คิดเห็นของเด็กเหล่านั้นผลหรือท่านเด็กเหล่านั้นเชื่อข้าพเจ้าเชื่ออย่างหน้าบูดหน้าบึ้งและขุ่นเคืองในใจแน่ละหลังจากข้าพเจ้าขี่ม้าไปตามเนินลับตาไปแล้วเขาก่อไฟอีกและอาจจะปล่อยให้ไฟไหม้สวนสาธารณะวินาศตลอดบริเวณครั้นเวลาผ่านไปหลายปีข้าพเจ้าเข้าใจว่าข้าพเจ้าได้รับความรู้เพิ่มขึ้นบ้างในเรื่องมนุษยสัมพันธ์การรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวและการมีใจเย็นพอที่จะมองการกระทำของผู้อื่นในแง่คิดเห็นของเขาเหตุนี้เองแทนข้าพเจ้าจะออกคำสั่งเมื่อเห็นเด็กก่อไฟข้าพเจ้าขี่ม้าตรงไปหาและพูดดังนี้สนุกกันมากไหมพ่อเด็กๆเธอกำลังทำอะไรกินสำหรับอาหารเย็นน่ะเมื่อฉันเป็นเด็กฉันชอบก่อไฟเหมือนกันเดี๋ยวนี้ฉันก็รู้สึกชอบอยู่เลยแต่เธอรู้หรือเปล่าว่าการก่อไฟในสวนสาธารณะมันจะเกิดภัยขึ้นฉันรู้ดีว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้เกิดอันตรายอะไรแต่เด็กอื่นๆสิเต็มทนมากไม่ระมัดระวังกันเสียเลยคือเมื่อเขาเห็นเธอก่อไฟอย่างนี้เขาก็เอาอย่างบ้างและไม่ดับเสียให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้านเหมือนพวกเธอผลก็คือเกิดไฟไหม้ขึ้นตามใบไม้แห้งและทำให้ต้นไม้ตายถ้าเลินเลิกกันอย่างนี้เสียหมดทุกคนต้นไม้จะไม่มีเหลืออยู่เลยคนที่ก่อไฟทิ้งไว้จนไฟไหม้มีโทษถึงติดตารางทีเดียวนะที่ฉันพูดน่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาทำเป็นนายพวกเธอหรือมาขัดความสำราญหรอกฉันพอใจมากที่เห็นเธอสนุกสนานกันแต่ถ้าเธอช่วยกันเอาใบไม้แห้งทั้งหมดนั้นออกห่างจากกองไฟเสียและช่วยกันเอาขี้ดินกลบกองไฟกลบให้มากๆหน่อยก่อนเธอจากไปจะเป็นการดีไม่น้อยเธอทำได้ไหมคราวหน้าถ้าเธอต้องการหาความสนุกจากการก่อไฟเธอโปรดไปทำในหลุมทรายบนเนินไม่ดีกว่าหรือที่นั่นไม่มีอันตรายอะไรเลยขอบใจมากเพราะเด็กๆจงสนุกกันให้เต็มที่เถิดนะท่านรู้ไหมว่าคำพูดเช่นนี้กับคำพูดเช่นเมื่อก่อนเกิดความแตกต่างกันอย่างไรบ้างแน่นอนทีเดียวคำพูดนี้ทำให้เด็กเกิดความต้องการที่จะร่วมมือปราศจากอาการหน้าบูดหน้าบึ้งปราศจากความขุ่นเคืองทั้งนี้ก็เพราะเขาไม่ถูกบังคับให้เชื่อฟังคำสั่งนั่นเองมันช่วยกู้หน้าของเขาไว้เขาจะรู้สึกสบายใจเช่นเดียวกับข้าพเจ้าก็รู้สึกสบายใจเพราะข้าพเจ้าจัดการกับเรื่องนี้ด้วยความพินิจพิจารณาในด้านแง่คิดเห็นของเขาพรุ่งนี้ก่อนท่านจะบอกใครสักคนให้ดับไฟหรือให้เขาเลิกทำในสิ่งที่ผิดไม่ดีกว่าหรือถ้าท่านจะนิ่งหลับตาและพยายามคำนึงถึงแง่คิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งเสียก่อนท่านจงตั้งคำถามแก่ตนเองทำไมเขาจึงต้องการทำเช่นนั้นจริงอยู่การปฏิบัตินี้อาจจะเปลืองเวลาบ้างแต่จะเป็นการผูกมิตรและนำผลอันงามกว่ากันมาให้และเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดกระทบกระทั่งและทะเลาะเบาะแว้งกันผมพอใจที่จะเดินกลับไปกลับมาตามทางเท้าหน้าสำนักงาน2 ชั่วโมงก่อนจะเข้าไปพบปะสนทนากับเจ้าของสำนักงานคณบดีดอนเฮมแห่งวิทยาลัยการค้าฮาร์วาร์ดกล่าวยิ่งกว่าจะเดินตรงเข้าไปในสำนักงานของเขาโดยไม่ตระหนักแน่อยู่ก่อนว่าผมจะพูดว่ากะไรและเขาจะตอบว่ากะไรทั้งผมรู้ดีถึงความสนใจและความประสงค์ของเขาขอให้ถือว่าคำพูดนี้มีความสำคัญซึ่งข้าพเจ้าขอย้ำด้วยตัวอักษรเอนเพื่อเน้นให้เห็นความเด่นผมพอใจที่จะเดินกลับไปกลับมาตามทางเท้าหน้าสำนักงาน2 ชั่วโมงก่อนจะเข้าไปพบปะสนทนากับเจ้าหน้าที่สำนักงานยิ่งกว่าจะเดินตรงเข้าไปในสำนักงานของเขาโดยไม่ตระหนักแน่อยู่ก่อนว่าผมจะพูดว่ากะไรและเขาจะตอบว่ากะไรทั้งผมรู้ดีถึงความสนใจและความประสงค์ของเขาถ้าหากว่าผลที่ท่านได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านแต่เพียงประการเดียวคือท่านเกิดนิสัยที่จะคำนึงถึงแง่คิดเห็นของบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งและมองเห็นเหลี่ยมมุมในด้านของเขาเช่นเดียวกับที่ได้มองเห็นเหลี่ยมมุมของท่านเองถ้าท่านได้รับแต่เพียงประการเดียวเท่านั้นจากหนังสือเล่มนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิตของท่านได้ดำเนินอย่างมั่นคงไปสู่ความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการเปลี่ยนใจผู้อื่นไม่ให้มีความรู้สึกบาดหมางหรือก่อให้เกิดความรู้สึกขุ่นเคืองกฎที่8มีดังนี้จงพยายามอย่างสุจริตใจที่จะมองสิ่งต่างๆในแง่คิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง